우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 사도행전 4장 12절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. วันนี้เราจะสารภาพทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อในกิจการบทที่4ข้อที่12ร่วมกันนะครับ 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라 하였더라. 아멘. อาเมน 우리 옆에 분을 축복해 주시기 เรา 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님이 당신에게 구원 얻을 이름을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบนามแห่งความรอดให้กับเรา 네, 여러분 그분이 예수여 그분의 직분이 และ 그리스도입니다. พระองค์ทรงนามว่าเยซูและตำแหน่งของพระองค์นั้นคือพระคริสต์ครับ 그분이 길이 되셨기 때문에 우리를 하나님 앞으로 인도해 และ 주셨어요. เพราะพระองค์ทรงเป็นทางให้กับเราจึงสามารถที่จะไปหาพระเจ้าได้ 참 선지자 되시는 거죠. เป็นปุโรหิตแท้ 그분이 진리가 되셔서 พระองค์ทรงเป็นทางความจริง 그 진리가 되시는 만왕의 왕으로 우리를 다스려 주시는 거예요. และโดยความจริงนั้นพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ในการปกครองเรา 그분이 생명이 되셔서 และพระองค์ทรงเป็นชีวิต 우리의 죄로 인한 사망을 해결해 주신 참 제사장이 되신 เป็น 겁니다. เป็นปุโรหิตแท้ที่แก้ไขปัญหาของความตายที่มาโดยผ่านความบาป 그 그리스도의 이름이요 แล้วพระนามของพระเยซูคริสต์นั้นครับ 우리 안에 있게 된 겁니다. ได้อยู่ในเรา 아까 우리 렘넌트가 기도한 เห 것처럼요. มือนกับที่ประกาศได้อธิษฐานไป 정말 하나님으로 기뻐한다. ว่าเรามีความสุขโดยพระเจ้าจริง 제가 진짜 마음이 ๆ 섬찟했습니다. จริงๆอาจารย์รู้สึกตกใจเลยนะครับ 맞습니다. ว่าจริงครับ 저와 여러분들이요 다른 걸로 기뻐하는 것이 아니라 สำหรับเราแล้วเราไม่ได้มีความสุขโดยผ่านสิ่งอื่น 그 그리스도의 이름을 내게 주신 그 하나님으로 기뻐하고 그 그리스도 이름 때문에 기뻐할 때 그것이 참 기쁨인 แต่ 겁니다. ว่าเราจะมีความสุขแท้ก็ต่อเมื่อเรามีความสุขโดยพระนามนั้น และโดยผ่านพระองค์พระเจ้าเท่านั้น 그 나머지 행복은요 전부 더하여지는 행복이 돼야 돼요. ความสุขที่เหลืออยู่นั้นต้องเป็นความสุขที่เพิ่มเติมมากขึ้นจากความจริงนี้ 그 더하여지는 행복은 있어도 되고 없어도 되는 행복이 돼야 ความ 됩니다. สุขที่เพิ่มเติมนี้จะเป็นความสุขที่จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้สำหรับเราครับ 그래서 오늘 그 기쁨으로 드려지는 예배가 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เพราะฉะนั้น 축복합니다. ขออวยพรทุกท่านในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะมีความสุขในเรื่องนี้โดยผ่านการนมัสการ 오늘 제목이 이 사람은 택한 나의 그릇이라. หัวข้อในวันนี้คือคนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรร 그래서 이 제목의 말씀이 여러분들 말씀이 다 듣고 났을 때 หลังจากที่เราฟังพระวจนะในวันนี้จบลงแล้ว 이것이 바울을 향한 말씀이 아니라 저와 여러분들을 향한 말씀이라는 사실이 확신이 되어져야 ขอ 됩니다. ให้เรามีความมั่นใจครับว่านี่ไม่ใช่พระวจนะที่พระเจ้าทรงตัดกับเปาโลเท่านั้น แต่เป็นพระวจนะที่พระองค์ทรงตัดกับเราด้วย 우리가 이제 오늘이 이제 2024년도의 마지막 주입니다. วันนี้เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของปี 2024 ครับ 2024년을 성경에 나오는 인물들을 통해서 우리가 말씀을 และ 나눴습니다. ในปี 2024 นี้เราแบ่งปันพระวจนะโดยตามบุคคลที่อยู่ในพระคัมภีร์ 그래서 다시 한번 그걸 해상하면은요. แล้วถ้าเราย้อนกลับไปคิดดูในสิ่งที่ผ่านมานะครับ 창세기 1장부터 11장까지 나오는 인물 3명이 있습니다. มีบุคคลที่อยู่ในปฐมกาลบทที่ 1 จนถึงบทที่ 12 ครับ 첫 번째 나오는 인물이 아담이지요. คนแรกคือใครครับคืออาดัม 아담은 모든 인류의 대표요. อาดัมเป็นตัวแทนของมนุษยชาติ 그 아담을 통해서 인류가 시작이 된 และโดย 겁니다. ผ่านอาดัมมนุษย์ได้เริ่มต้นขึ้น 그래서 그 아담이 하나님의 형상을 닮은 것처럼 เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่อาดัมนั้นถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 우리가 하나님의 형상을 회복된 우리도 또한 아담이에요. เราที่ได้รับการลื้อฟื้นพระฉายานั้นก็เป็นอาดัมเช่นเดียวกัน 근데 성경은 그렇게 이야기를 합니다. แล้วพระคัมภีร์ก็ตรัสแบบนี้กับเราครับ 한 사람 아담으로 인하여 죄가 โด 들어오고 ยผ่านอาดัมหนึ่งคนความบาปได้เข้ามา 둘째 아담 곧 마지막 아담을 통하여 구원이 들어왔다 โดย 그랬습니다. ผ่านอาดัมคนสุดท้ายหรืออาดัมคนที่สองนั้นความรอดได้เข้ามาสู่มนุษย์ 근데 더 정확하게 แต่ 얘기하면요. ถ้าพูดได้ชัดเจนกว่านั้นนะครับ 둘째 아담 되시는 그 그리스도는 พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นอาดัมคนที่สอง 처음부터 성부 하나님과 같이 함께 하셨던 성자 하나님이시고 ทรงเป็นพระบุตรที่อยู่ร่วมกับพระเจ้าพระบิดาตั้งแต่ก่อนนิรันดร์กาล 그분은 일찍부터 구원자로 준비된 구원자셨어요. และพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่ทรงเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนการทรงสร้าง 그래서 둘째 아담 마지막 아담이지만 เพราะฉะนั้นเป็นอาดัมคนที่สองและเป็นอาดัมคนสุดท้ายก็จริง
그 둘째 아담은 첫 번째 아담까지도 구원하신 준비되신 구원자이셨다는 แต่ 겁니다. ว่าอาดัมคนที่สองนี้ที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั้นเป็นผู้ที่ให้ความรอดแม้กระทั่งอาดัมคนแรกครับ 그래서 중요한 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไร 우리가 그리스도를 아는 것이 중요하고 มันสำคัญครับว่าเรารู้จักพระคริสต์ 모든 것이 그리스도로부터 시작됐다는 사실을 알고 믿는 것이 และ 중요하다는 การ 거예요. ที่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากพระคริสต์และเรารู้และเราเชื่อความจริงนี้สำคัญมากครับ 이게 세상이 알지 못하는 하나님의 비밀이요 성경의 비밀인 เพราะ 겁니다. นี่คือความล้ำลึกที่โลกใบนี้ไม่รู้จักและนี่คือความล้ำลึกในพระคัมภีร์ 두 번째는요. อย่างที่สองครับ 첫 번째 하나님이 아담을 택했기 때문에 두 번째 택한 인물은 노아입니다. ถ้าคนแรกที่พระเจ้าทรงเลือกคืออาดัมบุคคลที่สองนั่นก็คือโนอาห์ครับ 하나님이 대표적으로 택했던 인물들이죠. เหล่าบุคคลที่พระเจ้าทรงเลือกให้เป็นตัวแทน 그 노아는 방주를 짓게 했어요. โนอาห์พระเจ้าทรงให้เขาสร้างเรือครับ 그 방주는 당연히 구원을 의미하는 และ 겁니다. เรือนั้นก็บ่งบอกถึงความรอดครับ 근데 그때 당시요 แต่ว่าในยุคสมัยนั้น 너무 세상이 타락해서 โลกใบนี้นั้นเสื่อม 하나님은 그 타락한 노아 시대의 모든 사람들을 이 땅에서 없애기로 작정을 하신 พ 겁니다. ระองค์ทรงตั้งใจที่จะทำลายล้างมนุษย์ในยุคสมัยนั้น 그 가운데 택함을 받은 노아의 상태는 어떤 แล้ว 상태였느냐? โนอาห์ที่ได้รับการเลือกท่ามกลางความจริงนี้เป็นสภาพแบบไหน 성경은 그렇게 표현을 พระ 합니다. คัมภีร์อธิบายแบบนี้ครับ 노아는 의인이요 당대의 완전한 자요 하나님과 동행한 자라. โนอาห์นั้นเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่ดีพร้อมในสมัยของเขา และเป็นผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้า 모든 사람들이 타락했을 ใน 때 ตอนที่มนุษย์ทุกคนนั้นเสื่อมลง 의인이고 당대의 완전한 자고 동행하는 자가 될 수 있는 방법이 어떤 방법이 있었느냐? วิธีการที่เขาจะเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่ดีพร้อมในยุคสมัยนั้น และเป็นผู้ที่ดำเนินกับพระเจ้าเนี่ยวิธีการของเขาคืออะไร 성경은 한 줄로 기록하고 있어요. พระคัมภีร์จดบันทึกไว้เป็นหนึ่งข้อครับ 그러나 노아는 은혜를 입었더라. และโนอาห์ได้รับพระคุณที่มาจากพระเจ้า 이게 구원받은 자의 모습이고 구원받는 방법인 겁니다. นี่คือภาพลักษณ์ของผู้ที่ได้รับความรอดและนี่คือวิธีการที่มนุษย์จะได้รับความรอดครับ 그래서 저희한테 있어서 가장 중요한 것은 뭐냐? เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากที่สุดคืออะไร 하나님으로부터 지음받은 창조된 피조물들은요. เราสิ่งทรงสร้างที่ถูกสร้างโดยผ่านพระผู้สร้างที่เป็นพระเจ้า 타락했을 때 받아야 되는 것이 뭐냐? 구원이라는 거예요. ในตอนที่เราเสื่อมสิ่งที่เราต้องได้รับนั่นคือความรอดครับ 그 구원은 반드시 은혜로만 가능하다는 และ 거예요. ความรอดนั้นเป็นไปได้โดยผ่านพระคุณเท่านั้น 그리고 창세기 11장에 แล้วในบทที่ 11 ครับ 또 한 번 인간이 타락했을 ม 때 นุษย์เสื่อมอีกครั้งหนึ่ง 바벨탑을 무너뜨리신 하나님은요. พระเจ้าผู้ทรงทำลายหอบาเบล 그 새로운 시작을 아브라함에게 12장에 맡긴 พ 겁니다. ระองค์ทรงมอบการเริ่มต้นใหม่ให้กับอับราฮัมในบทที่ 12 ครับ 아브라함의 시작은요. จุดเริ่มต้นของอับราฮัม 하나였어요. คืออย่างเดียวครับ 하나님이 말씀하여 이르시되. คือพระเจ้าทรงตรัสว่า 그 얘기는 다른 말로 하면 무슨 ถ้า 얘기입니까? พูดเป็นอีกคำหนึ่งมันหมายความว่าอะไรครับ 인간에게 반드시 필요한 것은 뭐냐? สิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ที่สุดคืออะไร 인간의 시작됨은 뭐냐? จุดเริ่มต้นของมนุษย์นั้นคืออะไร 구원이라는 거예요. คือความรอดครับ 그 구원은 반드시 은혜로만 가능하다는 และ 거예요. ความรอดนั้นเป็นไปได้โดยผ่านพระคุณเท่านั้น 그 은혜 받은 자의 삶의 본격적인 시작은 뭐냐? และจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ได้รับพระคุณนั้นคืออะไร 말씀이라는 พระว 겁니다. จนะครับ 그래서 말씀을 따라가는 삶을 사는 거예요. เพราะฉะนั้นเขาจึงดำเนินชีวิตที่ตามพระวจนะไป 사무엘상 2장 30절에 기록된 말씀입니다. นี่คือพระวจนะที่ถูกบันทึกไว้ใน1ซามูเอลบทที่2ข้อ30นะครับ 하나님께서 하신 말씀이죠. พระเจ้าทรงตรัสแบบนี้ครับ 나를 존중히 여기는 자 존중히 여기겠고 ผู้ที่บรรดาผู้ที่ให้เกียรติแก่เราเราจะให้เกียรติ 나를 멸시하는 자 내가 경멸하리라. และบรรดาผู้ที่ดูหมิ่นเราพวกเขาจะเป็นผู้ที่ต่ำต้อย 여기서 하나님이 말씀하신 그 나는 바로 뭐냐? 하나님은 말씀이기 때문에 말씀을 의미하시는 거예요. เราในนั้นที่นี้บ่งบอกถึงพระเจ้าและพระเจ้าทรงเป็นพระวจนะพระองค์ทรงตรัสถึงพระวจนะของพระองค์อยู่ครับ 그러니까 다른 말로 하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 하나님의 말씀을 존중할 때 하나님이요. 그 네. 존중하는 자를 존중히 여기신다는 ใน 거예요. ตอนที่เราให้เกียรติพระวจนะผู้ที่ให้เกียรติพระวจนะนั้นพระเจ้าจะทรงให้เกียรติเขาด้วย 그 하나님의 말씀을 멸시하는 자를 반드시 경멸하시겠다는 거예요. และผู้ที่ดูหมิ่นพระวจนะของพระองค์นั้นพระองค์จะทรงทำให้ผู้นั้นต่ำต้อย 그 말씀이 대표적으로 성취된 사람이 바로 아브라함인 แล้ว 겁니다. หนึ่งในคนที่ความจริงนี้สำเร็จนั่นก็คืออับราฮัมครับ 아브라함이 하나님의 말씀을 따라 시작했고 อับราฮัมนั้นเริ่มต้นจากการตามพระวจนะ 그
그 말씀 앞에 순종한 삶을 통해서 และโดยผ่านชีวิตที่เชื่อฟังในพระวจนะคำของพระเจ้า 결국 받은 은혜와 축복은 พระคุณและพระพรที่เขาได้รับ 모든 종교로부터 존귀함을 받는 존재가 된 เขา 겁니다. ได้รับการยกย่องจากทุกศาสนาครับ 이 사실을 가지고요. และด้วยผ่านความจริงนี้ 바울에 관한 말씀을 나누도록 เราจะ 하겠습니다. แบ่งปันในเนื้อหาของเปาโลด้วยกันครับ 첫 번째 바울은요. ในข้อที่หนึ่งครับเปาโลนั้น 모든 사람이 그렇듯이 바울에게도 과거가 있었어요. เหมือนกับที่มนุษย์ทุกคนเป็นนะครับเปาโลก็มีอดีตของเปาโลครับ 바울의 과거는 อดีตของเปาโล 다른 사람들이 봤을 때 포악자고 해방자고 핍박자였습니다. ในสายตาของคนอื่นนั้นเขาเป็นผู้ที่ชั่วร้ายเขาเป็นผู้ที่ขัดขวางหรือหมิ่นพระเกียรติและเขาเป็นผู้ที่ข่มเหงครับ 바울이 되기 전 사울의 상태 때이죠. หรือก็คือสภาพที่เขาก่อนจะเป็นเปาโลก็คือเป็นซาโลอยู่ 그 사울은 세상의 모든 이 스펙을 다 가진 사람이에요. ซาโลนั้นเป็นผู้ที่ถือครองสเปคทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของโลกในอยู่ในจุดสูงสุด 성경은 그렇게 พระ 이야기합니다. คัมภีร์พูดแบบนี้ครับ 히브리인 중에 히브리인이요, 바리새인 중에 เขา 바리새인이요, เป็นฮิบรูในบรรดาฮิบรูเป็นฟาริสีในบรรดาฟาริสี 베냐민 지파요, เขาเป็นเผ่าเบนจามิน 가브리엘 학파의 수장이요, เขาเป็นหัวหน้าของเผ่ากาเบรีเอล 로마 시민권자라 และ 그랬습니다. เป็นผู้ที่เป็นพลเมืองของโรม 당시에 모든 세상 사람들이 갖고 싶어했던 모든 것을 거의 다 가진 사람이 사울이었어요. ซาโลเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนในยุคสมัยนั้นต้องการ 그러나 그 사울의 정신 상태는 แต่ว่าสภาพทางจิตของซาโลนะครับ 거의 정신병자 수준인 คือ 겁니다. ระดับของผู้ป่วยทางจิตครับ 그런 스펙이 모두 하나님으로부터 온 것인데 สเปคทั้งหมดที่เขามีอยู่นั้นมาจากพระเจ้า 하나님을 믿는 사울이요 ซาโลที่เชื่อพระเจ้านะครับ 그리스도가 이해가 안 된 เขาก 겁니다. ลับเข้าใจพระคริดไม่ได้ 그리스도로 오신 예수가 자기가 봤을 때는 ในมุมมองของเขาพระเยซูผู้ทรงมาเป็นพระคริดนั้น 그리스도로 보여지지 않은 เขา 거예요. ไม่ได้มองเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริดครับ 또 그 그리스도를 믿는 และผู้ที่เชื่อพระคริดนั้น 사람들을 핍박할 수밖에 없었던 เขา 겁니다. จึงอยู่ในสภาพการที่เขาต้องข่มเหง 여러분 모든 것을 가진 사람이 ทุกท่านครับลองคิดตามนะครับว่าคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง 확실한 답이 없을 때 오는 그 현상은요. เขาไม่มีคำตอบและสภาพการที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเขาไม่มีคำตอบนี้ 누구보다도 더 허무하고 누구보다도 더 공허합니다. เขาจะว่างเปล่ายิ่งกว่าใครและรู้สึกว่าทุกอย่างมันไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าใคร 안 가진 사람이 가진 외로움보다 모든 것을 가진 사람이 외로울 때는요. 그 외로움이 훨씬 더 큰 겁니다. ความโดดเดี่ยวของผู้ที่ไม่มีอะไรเลยกับความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นกับผู้ที่มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ความ 많은 โดด 것을 เดี่ยวนี้มันจะแตกต่างกันครับ 많은 것을 알지 못하여 답답하는 그 답답함보다도요. ความอึดอัดที่เกิดจากความไม่รู้ 많은 것을 안다고 하는데 정작 알아야 될 것을 알지 못할 때 오는 답답함은 더 훨씬 답답한 거예요. กับความอึดอัดที่เกิดขึ้นทั้งที่รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่กลับไม่รู้จากความจริง ความอึดอัดนี้หนักยิ่งกว่าครับ 그래서 겉으로 보여지는 사울은 เพราะฉะนั้นซาโลที่มองเห็นได้ 많은 것을 갖고 있었지만 ดูเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่าง 그 사울의 과거의 삶을 보면 แต่ว่าถ้าเราดูชีวิตในอดีตของเขา 그 삶은요 ชีวิตของเขานะครับ 보이지 않게는 정신병자 수준이었어요. ในสภาพที่ตามองไม่เห็นนั้นเขาอยู่ในระดับของการเป็นผู้ป่วยทางจิตครับ 그게 어떻게 보면 사울한테는 기회였던 แล้ว 겁니다. สิ่งนั้นดูในมุมหนึ่งนั่นกลายเป็นโอกาสให้กับซาโล 그래서 당연히 사울은 แล้วแน่นอนครับว่าซาโลนั้น 그 상태 때 예수님을 만난 ใน 거죠. ตอนที่เขาอยู่ในสภาพการแบบนี้เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์ 그래서 바울의 삶을 보면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูชีวิตของซาโลเนี่ย 그는 진짜 선택받은 자의 เขา 삶이었습니다. เป็นชีวิตที่ได้รับการทรงเลือกจริงๆครับ 오늘 본문의 내용이 그거죠. และข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ที่เราอ่านไปคือเรื่องราวนี้ 예수님이 환상 가운데 직접 찾아와 주신 พระเย 거예요. ซูทรงมาด้วยตัวพระองค์เองท่ามกลางนิมิตของซาโล 그래서 전에는 핍박하던 자가 เมื่อก่อนเขาเคยเป็นผู้ที่ข่มเหงคนอื่น 핍박받는 자로 선택이 된 거예요. เขาถูกเลือกให้กลายเป็นผู้ที่รับการข่มเหง 그래서 여러분 ทุกท่านครับ 우리가 바울을 봤을 때에는 수많은 핍박을 받은 사람이고 핍박의 대표자인 것처럼 느껴지죠. เวลาเรามองดูเปาโลเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เป็นตัวอย่างในเรื่องของการถูกข่มเหง 근데 우리가 봤을 땐 그렇지만 정작 바울은 그 사실을 핍박으로 받은 것이 아닙니다. ในสายตาของเราอาจจะมองเห็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับเปาโลเองเปาโลไม่ได้มองว่าการข่มเหงที่เขาได้รับนั้นเขารับมาเป็นการข่มเหง 누구보다도 예수를 믿는 자를 핍박한 자였기 때문에 เพราะว่าในอดีตเขาเคยเป็นผู้ที่ข่มเหง
ผู้ที่เชื่อพระเยซูมากยิ่งกว่าใคร 그것이 곧 자기가 잘못한 거요 죄인 줄 알았기 때문에 และเพราะเขารู้ครับว่าการกระทำที่ผ่านมาของเขานั้นเป็นความบาป 그 죄로 인하여 죽을 수밖에 없었던 사실을 알았던 바울이기 때문에 และเพราะว่าเป็นเปาโลที่รู้ว่าเขาต้องตายโดยการที่เป็นคนบาปนี้ 핍박은 핍박이 아니라 오히려 평안이었고 안식이었고 기쁨이었어요. การข่มเหงสำหรับเขาที่เขาได้รับมา มันจึงเป็นความสุข มันจึงเป็นสันติสุขและเป็นการหยุดพักครับ 그래서 바울은 선택받은 자의 삶 속에 어떤 삶을 살았느냐? 반전의 삶을 살았던 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นเปาโลจึงดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่ได้รับการทรงเลือกและเป็นชีวิตที่พลิกผันครับ 그리고 바울은요 약속받은 자의 삶을 살았어요. และเปาโลได้ดำเนินชีวิตของผู้ที่ได้รับพระสัญญา 9장 15절에 택함 받은 자라고 약속을 했는데요. ในบทที่9ข้อ15นะครับได้พระองค์ทรงสัญญาว่าเป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้ 그 다음 절인 16절에는 แล้วในข้อต่อไปในข้อที่16ครับ 고난을 받을 것도 약속을 받은 거예요. พระองค์ทรงสัญญาเรื่องที่เขาจะได้รับการถูกข่มเหงด้วย 그래서 사도 바울은 철저히 하나님의 약속, 그리스도의 약속 속에 있었던 เพ 자입니다. ราะฉะนั้นเปาโลจึงเป็นคนที่อยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าทั้งหมดครับ 그래서 결국은 그 약속의 성취 속에 있었던 และ 자예요. เขาจึงอยู่ในความสำเร็จของพันธสัญญานั้นด้วยเช่นกัน 그러므로 해서 우리 후대에게 약속을 남긴 자입니다. และเขาจึงกลายเป็นผู้ที่หลงเหลือชีวิตแห่งพันธสัญญานี้ไว้ให้กับคนรุ่นหลัง 그러면서 이 바울은요 철저하게 그리스도를 따라간 삶을 사는 และ 사람이에요. เปาโลเป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่ติดตามพระคริสต์ครับ 왜냐? เพราะว่าอะไร 그는 누구보다도 그리스도 때문에 살아난 자였어요. เขาเป็นคนที่ได้รับการลื้อฟื้นชีวิตโดยผ่านพระคริสต์ 살아난 자이기 때문에 그의 삶은 살리는 자로서의 삶을 เพราะ 살았어요. เขาได้รับการลื้อฟื้นแล้วเขาจึงดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่กอบกู้ผู้อื่นครับ 더 중요한 건 뭐냐? และสิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคืออะไร 그는 지금도 살아있다는 จน 겁니다. ถึงตอนนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ 여러분 이 사실을 세상 사람들이 이해를 ทุกท่าน 하겠습니까? ครับทุกท่านคิดว่าคนบนโลกใบนี้จะเข้าใจความจริงนี้ไหมครับ 분명히 죽은 게 사실인데 ว่าเปาโลตายไปแล้วจริงไหมครับ 그 바울이 살아있다라고 하면 แต่เรากลับบอกว่าเปาโลมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ 그렇게 말하는 자를 거짓말장이라고 할 수도 있겠죠. คนบนโลกก็จะอาจมองว่าเราเป็นคนที่โกหก 그러나 분명히 바울은 แต่ 살아있습니다. เปาโลยังมีชีวิตอยู่นะครับ 누구에게 살아있느냐? มีชีวิตอยู่ในใคร 이 땅에 살아있는 자에게 เราผู้ที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ 정말 참 생명이 뭔지 아는 자에게는 바울은 그리스도와 함께 살아있는 แก่ 겁니다. ผู้ที่รู้จักและได้รับชีวิตที่แท้จริง เปาโลมีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์จนถึงวินาทีนี้ครับ 그리고 세 번째로 바울이 살아있을 때 바울의 미래는 어땠느냐? แล้วในอย่างที่สามครับในตอนที่เปาโลมีชีวิตอยู่นั้นอนาคตของเปาโลเป็นยังไง 바울은요 살아있는 동안 ในตอนที่เขามีชีวิตอยู่นะครับ 세상을 복음으로 인도하기 위한 삶을 살았던 เขาดำเนิ 사람입니다. นชีวิตเพื่อนำโลกไปสู่ข่าวประเสริฐ 당연히 그 배경은요 แน่นอนเขาว่าภูมิหลังในเรื่องนี้ 그리스도가 바울을 세상으로 คือ 인도하셨고 พระคริสต์ทรงนำเปาโลไปสู่โลก 그리스도가 바울을 우리에게로 인도하신 และ 거예요. พระคริสต์ทรงนำเปาโลมาสู่เรา 그래서 결국은 เพราะฉะนั้นท้ายที่สุด 그 바울의 미래가 우리의 오늘이 된 อนา 겁니다. คตของเปาโลจึงกลายเป็นวันนี้ของเราครับ 여러분 오늘날이요 ทุกท่านครับทุกวันนี้ 사도 바울처럼 많은 영향력을 미친 사람이 없어요. แทบจะไม่มีใครให้อิทธิพลเท่ากับอัครทูตเปาโลในยุคสมัยนี้ครับ 여러분들이 진짜 관심을 가지시고 ถ้าทุกท่านมีความสนใจจริง 이 기독교 서적을 파는 서점에 가면요 ๆ แล้วไปดูหนังสือที่ขายหนังสือเกี่ยวกับคริสเตียนนะครับ 바울에 관한 책들이 엄청 มีหนัง 많습니다. สือเกี่ยวกับเปาโลเยอะมากครับ 그러니까 보이지 않아서 그렇지 แค่มองไม่เห็นเท่านั้นเอง 세상이 몰라서 그렇죠. แค่โลกไม่รู้เท่านั้นเอง 바울이 세상에 영향력을 미친 것은 แต่การที่เปาโลให้อิทธิพลต่อโลก 그 어떤 위인보다도 훨씬 많은 영향력을 미친 사람이 바울입니다. ให้อิทธิพลมากกว่าเหล่าวีรบุรุษมากมายในโลกครับนั่นคือเปาโล 실제로 성경이 증거하는 거죠. แล้วพระคัมภีร์เป็นหลักฐานในเรื่องนี้ 그 바울의 삶, 바울의 스토리가 ชีวิตของเปาโลเรื่องราวของเปาโลนี้ 신약 성경의 스토리가 된 ก 거예요. ลายเป็นเรื่องราวของพระคัมภีร์ใหม่ครับ 신약 성경 27권 중에 ในบรรดา 27 เล่มในพระคัมภีร์ใหม่ 사도행전이 พระธรรมกิจการ 서신서가 พระธรรมจดหมายฝาก 그 서신서 중에 옥중 서신이라고 มี 하는 เขียนฝากจากในคุก 목회 서신이라고 하는 มีจดหมายการอภิบาล 그 서신서들을 누가 썼느냐? เราจดหมายฝากเหล่านั้นใครเป็นผู้เขียน 바울이 쓴 거예요. 바울의 이 대표적인 삶이 기록된 เปา 겁니다. โลเป็นผู้เขียนครับและตัวเอกในเรื่องนี้คือชีวิตของเปาโล 그렇다면 저와 여러분들의 스토리가 분명히 있어야 되는 ถ้า 거예요. เป็นแบบนั้นแล้วนั่นหมายความว่าก็ต้องมีเรื่องราวของเราด้วยเช่นกัน
하나님이 그리스도를 통하여 바울로 하여금 스토리를 쓰신 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้าทรงให้เปาโลเป็นตัวเอกในการเขียนเรื่องราวนี้คืออะไร 하나님은 바울의 스토리로 끝나는 것이 พ 아니라 ระเจ้าไม่ได้ให้ต้องการให้เรื่องราวเหล่านี้จบลงที่เปาโลนะครับ 그 스토리가 그 사실을 믿는 우리에게까지 전달하기를 원하시는 แต่พระองค์ทรง 거예요. ต้องการที่จะให้เรื่องราวเหล่านี้จะถูกส่งต่อมาจนถึงเราที่เป็นผู้เชื่อในความจริงนี้ 그래서 저와 여러분들이 그리스도를 따라가는 삶이 될 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่เราเป็นชีวิตที่ติดตามพระคริสต์ 우리의 삶은요 ชีวิตของเรานะครับ 그리스도 안에서 จะอยู่ในพระคริสต์ 하나님이 원하시는 각자의 스토리가 되는 และ 겁니다. กลายเป็นเรื่องราวที่พระองค์ทรงต้องการในพระคริสต์ครับ 그래서 바울의 미래는요 เพราะฉะนั้นอนาคตของเปาโล 철저한 그리스도의 사람으로서의 삶이었어요. เป็นชีวิตที่ตามและเป็นคนของพระคริสต์โดยแท้จริงครับ 그래서 그리스도의 삶은 어떤 삶이냐? 전도자의 แล้ว 삶이었습니다. คนของพระคริสต์นั้นเป็นชีวิตแบบไหนเป็นชีวิตของนักประกาศครับ 여러분 전도자의 기준은 다른 것이 ทุก 없어요. ท่านครับมาตรฐานของการเป็นนักประกาศนั้นไม่ได้อยู่ที่อื่น 하나님께서 전도하는 자를 끝까지 책임지신다는 사실을 믿는 사람이 진정한 นักประ 전도자입니다. กาศที่แท้จริงคือผู้ที่เชื่อว่าผู้ที่มีใจในการประกาศพระเจ้าจะทรงรับผิดชอบชีวิตเขาการเชื่อในความจริงนี้นั่นแหละครับคือเขาเป็นคนนักประกาศ 하나님을 창조주로 믿는 피조물은요. สิ่งทรงสร้างที่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง 그래서 하나님으로부터 시작하는 모든 사람들은요. และคนที่เริ่มต้นจากพระเจ้านะครับ 하나님이 모든 것을 책임지신다는 พระ 거예요. เจ้าจะทรงรับผิดชอบเขาทั้งหมด 출애굽은요. อพยพนะครับ 이스라엘의 시작이라 그랬습니다. คือจุดเริ่มต้นของอิสราเอล 이스라엘이 시작한다는 얘기는 하나님께서 그 이스라엘을 끝까지 책임지신다는 กา 거예요. รที่พระเจ้าทรงให้อิสราเอลนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนั่นหมายความว่าพระเจ้าจะทรงรับผิดชอบอิสราเอลด้วย 또 저와 여러분들의 전도자의 삶의 시작이 뭐냐? เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการดำเนินชีวิตของผู้เชื่อคืออะไร 그 어떠한 상황과 환경과 상관없이 ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมและสภาพการที่เป็นอยู่ 하나님은 끝까지 그 전도자를 책임지신다는 พระ 거예요. เจ้าจะทรงรับผิดชอบนักประกาศคนนั้นจนถึงที่สุด 그리고 사도 바울은요. แล้วอัครทูตเปาโลครับ 전도자이면서 동시에 증인이었어요. เขาเป็นนักประกาศแต่ในเวลาเดียวกันนั้นเขาเป็นพยานครับ 증인이라는 것이 뭡니까? การเป็นพยานนั้นหมายความว่าอะไรครับ 증인의 삶은요. ชีวิตของการเป็นพยาน 그 증인과 만나는 사람의 삶을 바꿔주는 คือ 삶이에요. เราผู้คนที่ได้พบกับพยานคนนั้นชีวิตของเขาจะถูกพลิกผัน 여러분이 만나는 사람들과의 그 만남 속에서 ในการพบเจอที่เราได้พบเจอในชีวิตของเรา 여러분이 증인이 된다는 것은 และเราเป็นพยานกับเขา 여러분들이 바뀐 삶의 증인된 นั่นหมาย 겁니다. ความว่าเราเป็นพยานในชีวิตของเราที่ถูกเปลี่ยนใหม่ครับ 그 증인의 모습으로 가시게 되면 และเมื่อเราไปในรูปแบบที่เราเป็นพยาน 상대한테 일어나는 것이 뭐냐? สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับฝ่ายตรงข้ามนั้นคืออะไร 그 사람의 삶이 바뀌어지는 ชีวิต 겁니다. ของคนนั้นที่เราได้พบเจอนั้นจะถูกเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับ 또 하나는요. และอีกอย่างหนึ่งครับ 당연히 순교자지요. แน่นอนครับว่าเป็นผู้ที่มรณะสักขี 바울은 순교자입니다. เปาโลเป็นผู้ที่มรณะสักขีครับ 순교자라는 것은 뭐냐? การที่เป็นผู้ที่มรณะสักขีนั้นมันหมายความว่าอะไร 역사를 바꾸는 거예요. เขาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ครับ 복음이 없는 우상 가운데 있었던 나라의 역사를 복음으로 바꾸는 ป 겁니다. ระเทศที่อยู่ท่ามกลางรูปเคารพและไม่มีข่าวประเสริฐถูกเปลี่ยนให้อยู่ในข่าวประเสริฐ 다시 말해서 하나님은 역사를 누구에게 ถ้า 맡기셨느냐? พูดใหม่ก็คือพระเจ้าทรงมอบฝากประวัติศาสตร์นี้ไว้กับใคร 순교자에게 맡기신 ไว้กับผู้ที่ 거예요. มรณะสักขีครับ 그래서 바울은 เพราะฉะนั้นเปาโล 전도자이면서 증인이요, เป็นนักประกาศแล้วก็เป็นพยาน 증인이면서 และเป็นพยาน 순교자. ในเวลาเดียวกันก็เป็นผู้ที่มรณะสักขีเช่นกัน 그 삶을 살았던 사람입니다. และเขาเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตแบบนี้ครับ 그 삶을 살기를 원하는 자들에게는 และเราผู้ที่ต้องการที่จะดำเนินชีวิตแบบนี้ 예수님과 함께 바울은 그래서 살아있는 사람이에요. เขาจึงเป็นผู้ที่มีชีวิตร่วมกับพระคริสต์จนถึงเวลานี้ครับ 그래서 결론적으로 말씀을 เพราะฉะนั้ 드리면요, นในบทสรุปครับ 오늘 본문의 내용은 그렇습니다. เนื้อหาในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้เป็นแบบนี้ครับ 바울이기 이전에 사울일 때의 모습이 어땠느냐? ในตอนที่เขาก่อนที่เขาจะเป็นเปาโลในช่วงที่เขาเป็นซาโลนั้นเป็นยังไง 특별히 주의 제자들에 대하여 살기가 등등해서 그들을 잡으려고 했던 자가 사울이었어요. ซาโลนั้นเป็นผู้ที่ยังขู่คำรามจะฆ่าบรรดาสาวกขององค์พระผู้เป็นเจ้า 그 장소가 어디냐? แล้วที่แห่งนั้นคือที่ไหน 그 장소가 다메섹이라는 ที่นั่นคือดา 곳입니다. มัสกัสครับ 그 다메섹에서 แล้วในดามัสกัสนั้น 예수님이 그 다메섹을 찾아와 주신 거예요. พระเยซูทรงมาหาเขาที่ดามัสกัส 그
그러니까 사울한테는 นั่นหมายความว่าสำหรับซาโลแล้ว 그 다메섹은 영원히 잊을 수 없는 ดามัส 곳입니다. กัสเป็นสถานที่ที่เขาไม่มีวันลืมจนถึงนิรันดร์ 우리가 듣는 다메섹과 ดามัสกัสที่เราได้ยิน 사울이 듣는 กับ 다메섹은요 ดามัสกัสที่เปาโลได้ยิน 같은 다메섹이지만 다른 거예요. เป็นสถานที่เดียวกันแต่แตกต่างกันครับ 그래서 중요한 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญจึงเป็นอะไร 저와 여러분들에게도요. สำหรับเราทุกคนนะครับ 정말 내가 예수님을 만나서 나를 거듭나게 만드신 그 시간 그 장소가 필요한 겁니다. เวลานั้นและสถานที่นั้นที่พระเยได้พบกับพระเยซูคริสต์และเราได้รับการเปลี่ยนแปลงต้องมีอยู่ในเราครับ 여러분들의 다메섹은 ดา 어디입니까? มัสกัสของทุกท่านคือที่ไหน 나의 다메섹이 있어야 돼요. เราต้องมีดามัสกัสของฉันครับ 저는 일본에서 이 그리스도를 진짜 만났다고 저는 개인적으로 ส่วน 생각하거든요. ตัวอาจารย์คิดว่าอาจารย์ได้พบกับพระเยซูคริสต์ 여러분들 이해하실지 모르겠지만 ไม่แน่ทุกท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ 제가 일본에서 이 그리스도를 제 개인적으로 인격적으로 진짜 만났을 때 저의 상태는요. ในตอนที่อาจารย์ได้พบกับพระคริสต์จริง ๆ สภาพที่อาจารย์เป็นอยู่นั้น 아 그리스도구나 했을 때 어떤 상황이 ในตอน 벌어졌냐면 ที่อ๋อนี่แหละพระคริสต์ 저는 저 개인적으로 제 안에 있던 귀신이 떠나가는 걸 느꼈어요. เกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ รู้สึกได้ว่ามีผีออกไปจากร่างตัวเอง 저 혼자만이 제 개인만이 느낀 거지요. เป็นสิ่งที่อาจารย์ส่วนตัวคนเดียวที่รู้สึก 그래서 그 나의 다메섹이 반드시 우리에게는 있어야 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีดามัสกัสของฉันครับ 바울이 바울 되게 만든 장소가 어디고 시간이 어디냐? 그 ส 다메섹입니다. ถานที่และเวลาที่ให้เปาโลเป็นดังเปาโลคือที่ไหนคือดามัสกัสครับทุกท่าน 그 다메섹에서 แล้วในที่แห่ง 바울은 นั้น 거듭난 거예요. เปาโลได้รับการบังเกิดใหม่ 그 다메섹에서 거듭난 바울에게 또 하나 중요한 것이 있다면 뭐냐? แล้วเปาโลที่ได้รับการบังเกิดใหม่ที่ดามัสกัสอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับเขาคืออะไร 아나니아와의 คือการ 만남입니다. พบเจอกับอานาเนียครับ 여러분 내가 그리스도를 만났으면요. ทุกท่านครับถ้าเราได้พบกับพระคริสต์แล้ว 그 다음에 반드시 중요한 증거가 뭘로 나타나느냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าเราสำคัญนั้นเกิดขึ้นโดยผ่านอะไร 만남으로 ปรา 나타납니다. กฏออกมาเป็นการพบเจอครับ 여러분 만남이 중요하다는 사실을 안 되는 것은 ทุกท่านครับการที่เรารู้ว่าการพบเจอนั้นสำคัญ 나이가 어느 정도 됐다는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าเราเริ่มมีอายุแล้ว 여러분들이 지금까지 살아온 만남을 한번 생각해 ลอง 보십시오. คิดดูถึงการพบเจอที่ผ่านมาตลอดทั้งชีวิตของเราดูครับ 그리스도 아닌 그리스도 바깥에서의 만남은요. การพบเจอที่ไม่ได้อยู่ในพระคริสต์แต่อยู่นอกพระคริสต์ 그 만남에는 동기가 있고 목적이 있고 자기 유익이 있어요. การพบเจอนั้นมีแรงจูงใจของเรามีผลกำไรของเราและมีผลพลอยได้ที่เราคำนึงถึง 나는 누구를 만나도 동기가 없고 만남이 없고 목적이 없는데요. อาจจะมีคนแย้งกลับมานะครับว่าผมไม่มีแรงจูงใจ ผมไม่ได้มีใจที่แบบว่าอยากจะได้ผลกำไรจากการพบเจอนี้ 그 사람은 세상적인 정신 연령이 낮은 거예요. แสดงว่าคนคนนี้นะครับระดับอายุความคิดของเขายังเป็นเด็กอยู่ 어린아이들은요. เพราะว่าเด็กเล็กนะครับ 나이가 어릴수록에 ยิ่งเป็นเด็กเล็กเท่าไหร่ 그 친구들과의 만남, 주변 사람들과의 만남에 동기도 목적도 유익도 없어요. การพบเจอกับเขากับเพื่อนๆเนี่ยจะไม่มีทั้งแรงจูงใจ ไม่มีทั้งผลกำไรแค่เจอแค่นั้น 같이 노는 게 목적이기 เพราะว่า 때문에 เป้าหมายของเขาเหมือนกันคือการเล่น 그러나 점점 나이가 들면 들수록 แต่เมื่อทุกท่านอายุมากขึ้นมากขึ้น 그리스도 없는 만남의 특징은 뭐냐? เอกลักษณ์ของการพบเจอที่ไม่มีพระคริสต์คืออะไร 나의 유익, 나의 동기, 나의 목적이 기준입니다. แรงจูงใจของเราผลพลอยได้ของเรากำไรของเราจากการพบเจอนั้นนั่นแหละครับคือศูนย์กลางอยู่ที่เรา 그래서 진정한 만남은 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นการพบเจอที่แท้จริงคืออะไร 그리스도 안에서의 만남이 그러니까 진정한 การพบ 만남이에요. เจอที่แท้จริงคือการพบเจอที่เกิดขึ้นในพระคริสต์ครับ 그 바울이 그 사실을 예수를 만나고 나서 처음 체험한 겁니다. แล้วเปาโลหลังจากที่เขาได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วเขาได้มีประสบการณ์กับเรื่องนี้เป็นครั้งแรก 그 만남은 어떤 만남이냐? และการพบเจอนั้นเป็นการพบเจอแบบไหน 하나님은 바울을 예비하시고 พระเจ้าเนี่ยทรงเตรียมเปาโลเอาไว้ 아나니아를 준비시키셨어요. และทรงเตรียมอานาเนียไว้ 그래서 바울은 다메섹에서 예수님을 만나서 거듭났고요. ว่าเปาโลนั้นได้พบเจอกับพระเยซูที่ดามัสกัสและได้รับการบังเกิดใหม่ 아나니아라는 하나님이 준비하신 또 다른 제자를 통해서 성령 충만을 얻었던 거예요. แล้วโดยผ่านอานาเนียที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ที่เป็นสาวกนั้นเขาได้เต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그래서 예비된 자와 준비된 자가 만난 겁니다. และผู้ที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้ากับผู้ที่ถูกเตรียมไว้
พระองค์ทรงให้พวกเขานั้นได้พบกัน 준비된 자 아나니아에 그리스도가 있어요. ในอานาเนียที่เป็นผู้ที่ถูกเตรียมไว้นั้นมีพระคริสต์อยู่ 예비된 자가 만남 사울에 그리스도가 있어요. แล้วผู้ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ล่วงหน้านั่นก็คือเปาโลก็มีพระคริสต์อยู่ 그 각자의 나의 그리스도가 แล้วพระคริสต์ของฉันของแต่ละคนนั้น 합쳐서 우리의 그리스도가 된 ได้ร 겁니다. วมกันกลายเป็นพระคริสต์ของพวกเราครับ 저와 여러분들이 만난 그리스도가 나의 그리스도로 끝나면 안 되는 ทุก 거예요. ท่านครับพระคริสต์ที่เราได้พบนั้นจะจบลงที่พระคริสต์ของฉันไม่ได้นะครับ 그리스도가 나의 그리스도가 되어 주신 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระคริสต์ทรงยอมเป็นพระคริสต์ของฉันคืออะไร 다른 사람과의 만남을 통해서 คือโดยผ่านการพบเจอระหว่างเรากับผู้อื่น 그들의 그리스도, 그 우리의 그리스도를 듣기를 원하시는 것이 พระองค์ทรงต้องการที่จะให้เป็นพระคริสต์ของพวกเราและพวกเขา 그리스도가 이 땅에 오셔서 하신 นั่นคือ 일이에요. การงานที่พระคริสต์ทรงมาทำบนแผ่นดินโลกนี้ครับ 그래서 여러분들이 เพราะฉะนั้นทุกท่าน 만남입니다. การพบเจอครับ 그래서 모든 이 바울의 행적을 쫓아가면요. ถ้าเราไล่ดูประวัติของเปาโลนะครับ 그 시작은 전부 만남으로 이루어진 จุ 거예요. ดเริ่มต้นนั้นเริ่มต้นจากการพบเจอหมดเลยครับ 아나니아를 만났고 จากการพบเจออานาเนีย 바나바를 만났고요. เจอกับบานาบัส 루디아를 만나서 빌립보 교회가 เจอ 세워졌고요. กับลิเดียทำให้มีคริสตจักรฟิลิปปีเกิดขึ้น 브루스길라 아굴라를 만나서 고린도 교회를 โดย 세웠고요. ผ่านการพบกับบิสกิล่าอัลกุล่าได้ทำการสร้างคริสตจักรโคลิน 모든 것이 만남으로 이루어진 ทุ 겁니다. กอย่างเกิดขึ้นจากการพบเจอครับ 그것은 신약 때만 그랬냐? 구약 때도 แล้ว 마찬가지였어요. สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแค่ในพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่หรือเปล่าไม่ครับ เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เดิมด้วย 위로도 하나님이요 땅으로도 하나님이라고 그 하나님을 믿었던 기생 라합이 누구를 만났느냐? โสเพณีลาหับที่เชื่อว่าเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินเขาได้พบกับใคร 그 여리고성에 살던 기생 라합이요. ลาหับคนนั้นที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเยริโค 여리고를 정탐한 정탐꾼 살몬을 만난 거예요. เขาได้เจอกับซาลมอนที่เป็นผู้สอดแนมที่เข้ามาในเมืองครับ 그 두 사람으로 인해서 여리고성이 점령됐고요. และโดยผ่านสองคนนี้ทำให้พิชิตเมืองเยริโคได้ 그 두 사람을 통해서 และโดยผ่านสองคนนี้ 다윗이 ดาวิดได้เกิดขึ้น 그 다윗의 족보를 통해서 그리스도가 오신 และ 거예요. โดยผ่านพงศ์พันธุ์ของดาวิดพระคริสต์ได้มายังแผ่นดินนี้ 여러분들이 그리스도를 만나고 만난 모든 만남은 ทุกท่านครับการที่เราได้พบกับพระคริสต์และการพบเจอที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทั้งหมด 역사가 쓰여지는 거고 역사 속에 있는 เป็นกา 겁니다. รพบเจอที่ถูกเขียนเป็นประวัติศาสตร์ครับ 그렇다면 저와 여러분들은 이제 어떻게 사는 거냐? ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเราจะต้องดำเนินชีวิตยังไง 이제 택하신 그릇으로 살아가는 거예요. ตอนนี้เราจะดำเนินชีวิตเป็นภาชนะที่พระองค์ทรงเลือกสรรครับ 여러분 내가 그리스도를 만났고 ว่าเราได้พบกับพระคริสต์ 이제 하나님이 모든 내 가는 길에 만남을 예비하셨다면 และในทุกทางทุกเส้นทางที่เราเดินทางไปพระเจ้าทรงเตรียมการพบเจอไว้ให้กับเรา 그럼 우리는 어떠한 삶을 살아야 งั้น 됩니까? เราต้องดำเนินชีวิตแบบไหน 오늘 제목 그대로 ตามหัวข้อในวันนี้เลยครับ 택한 그릇으로 사는 거예요. ดำเนินชีวิตเป็นภาชนะที่พระองค์ทรงเลือกสรร 그 택한 그릇으로 살아가는 방법이 และ 뭡니까? วิธีการนั้นคืออะไรล่ะครับ 택한 그릇이라는 사실을 잊지 않는 คือ 거예요. การไม่ลืมความจริงที่ว่าเราเป็นภาชนะที่เลือกสรร 그것은 마치 하나님이 아담에게 모든 것을 주시고 เหมือนกับที่พระเจ้าทรงมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับอาดัม 선악과를 기억하라고 한 และ 것처럼 บอกว่าให้เจ้าจดจำต้นแห่งการรู้ดีรู้ชั่ว 하나님이 우리를 택하시고 พระเจ้าทรงเลือกเราเช่นกัน 하나님이 택하셨다는 건 뭡니까? และการที่พระเจ้าทรงเลือกเรานั้นหมายความว่าอะไรครับ 다시 한번 말씀드리지만 모든 걸 책임지신다는 พูด 거죠. อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพระองค์ทรงรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างของเรา 이 사실을 잊지 말라는 และอย่า 거예요. ลืมความจริงในเรื่องนี้ 우리는 하나님이 그냥 택하신 것처럼 느끼지만 เราอาจจะรู้สึกว่าพระเจ้าเลือกเราเฉย 하나님은 바울을 택하기 전에 ๆแต่ว่าก่อนที่พระเจ้าจะทรงเลือกเปาโล 사울의 삶을 พ 허락하셨고요. ระเจ้าทรงอนุญาตให้มีการดำเนินชีวิตของซาโลมาก่อน 그 사울을 바울로 바꿔서 และพระเจ้าทรงเปลี่ยนซาโลมาเป็นเปาโล 우리에게 증거로 보여주신 และ 거예요. ให้สิ่งนั้นเป็นหลักฐานยืนยันกับเรา 하나님이 어느 날 갑자기 나를 택한 것이 아니라 ไม่ใช่ว่าอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าเรียกเราเฉย 이미 창세 전에 하나님은 ๆ 계획하시고 แต่พระเจ้าทรงวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนนิรันดร์การ 계획하신 그 사실을 성자 예수님은 그리스도로 오셔서 성취하신 거예요. และแผนการที่พระองค์ทรงวางไว้ตั้งแต่ก่อนการทรงสร้างพระเยซูทรงมาเป็นพระบุตรเพื่อให้ความจริงนั้นสำเร็จ 그
그리고 성령의 역사로 말미암아 저와 여러분들이 이 사실이 믿어지게 และ 된 และ 겁니다. โดยผ่านการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเราได้เชื่อและสามารถเชื่อในความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ได้ 하나님이 나를 택한 사실을 우리가 우리의 이성으로 ความจริงที่พระเจ้าทรงเลือกเราจะใช้ความรู้ 우리의 수준으로 이해할 수 있는 것이 아니에요. และระดับของเราในการเข้าใจมันเป็นไปไม่ได้ครับ 이따가 우리가 2부 메시지 때 좀 더 세밀하게 말씀을 드릴 เดี๋ยว 겁니다. นมัสการรอบ2เดี๋ยวจะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับ 저와 여러분들이요. สำหรับเรานะครับ 아, 이 사람은 나의 택한 그릇이다. คนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้ 그 사울을 선택할 때 하신 말씀이에요. เพราะว่าชนะที่พระองค์ทรงตัดในตอนที่พระองค์ทรงเลือกเซาโลครับ 그렇다면 이 사람은 꼭 사울만을 얘기하는 것이 아니라 곧 이 사실을 믿는 우리를 향한 말씀이구나. ถ้าเป็นแบบนี้คำว่าคนนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เซาโลเท่านั้นแต่หมายถึงเราที่พระองค์ทรงเลือกด้วย 이것은 여러분들이요. 들어서 믿어지는 것이 아니에요. สิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเชื่อได้โดยผ่านการที่เราฟัง 하나님의 은혜로 말미암아 들려지는 แต่ 겁니다. โดยผ่านพระคุณของพระเจ้าเรากลับได้ยินต่างหากครับ 그때 나도 모르게 그렇구나 하나님이 나를 선택하신 แล้วในตอ 거구나. นนั้นเราถึงจะพระเจ้าทรงเลือกเราจริง 내 수준으로 믿어지는 것이 아니라 ๆ ไม่ใช่เชื่อได้ด้วยระดับของเราเอง 나를 하여금 믿게 하시는 그 하나님의 은혜가 내게 넘치는 แต่ว่า 거예요. โดยผ่านพระคุณของพระเจ้ามันเต็มล้นอยู่ในเราจึงเชื่อได้ 그래서 เพราะฉะนั้น 성부 성자 성령의 역사는 การงานของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น 한결 같은 거예요. เหมือนเดิมเสมอครับ 모든 사람에게 똑같은 และ 거예요. เหมือนกับคนทุกคนครับ 그 사실은 지금도 앞으로도 일어날 และ 일들이에요. ความจริงนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวลานี้และต่อไปในอนาคต 정삼일체 하나님이 하시는 일은 과거에도 지금도 앞으로도 똑같은 일을 한결같이 하시는 กา 거예요. รงานของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเหมือนเดิมตั้งแต่ในอดีตในวันนี้และจนถึงในอนาคต 그 누구도 이 땅에서 사울을 바울되게 할 수 있는 사람은 ใน 없습니다. โลกใบนี้ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนเซาโลเป็นเปาโลได้ครับ 하나님이 하신 거예요. มีแค่พระเจ้าเท่านั้น 저와 여러분들에게도 하나님이 하실 เรา 거예요. ก็เช่นเดียวกันครับพระเจ้าจะทรงทำการงานนั้นในชีวิตของเรา 그래서 저와 여러분들은 말씀 앞에 오는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นเราจึงมาอยู่ต่อหน้าพระวจนะครับ 말씀을 듣는 정도의 수준이 아니라 ไม่ใช่เพียงแค่ฟังพระวจนะ 들리기를 원하는 수준을 갖고 하나님 앞에 나온 แต่ 거예요. มาอยู่ต่อหน้าพระวจนะ โดยมีใจที่อยากจะได้ยินพระวจนะนั้นจริง 이제 그 들려지는 그 말씀 가지고 우리의 삶에 더 큰 한 단계가 ๆ และ 있습니다. โดยผ่านพระวจนะที่เราได้ยินจริง ๆ นั้นจะมีอีกระดับหนึ่งในชีวิตของเราที่เกิดขึ้นครับ 그것을 우리가 2부 때 다시금 และ 말씀드리고요. สิ่งนั้นเราจะไปพูดต่อในบรรยายใน So นมัสการรอบ2นะครับ 이 사람은 택한 나의 그릇이 그 사울로 끝나는 것이 아니라 저와 여러분들의 이름이 들어가야 된다는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นคนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้ คนนี้ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อของเราครับ 바이몬은 내가 택한 ว่า 그릇이라. ไบมอนเป็นภาชนะที่เราเลือกสรร 하나님이 택하시면 ถ้าพระเจ้าเลือก 누가 그걸 만류할 수가 있습니까? ใครจะให้สิ่งนั้นเป็นโมฆะได้ครับ 하나님이 닫으시면 누가 열 사람이 있고 ถ้าพระเจ้าปิดใครจะเปิดได้ 하나님이 열겠다는데 누가 닫을 사람이 และพระ 있습니까? เจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเปิดและใครจะห้ามได้ 저와 여러분들한테 필요한 것은 ทุกท่านครับสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา 오직 믿음인 คื 거예요. อความเชื่อเท่านั้นครับ 그래서 다시 한번 เพ 말씀드리면 ราะฉะนั้นขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 저와 여러분들이 이 세상 살면서 ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ของเรา 분명히 이 말씀을 들을 때는 힘이 ใน 됐지만 ตอนที่เราฟังพระวจนะมันเป็นกำลังให้กับเราครับ 우리는 또 현장에 가면 แต่เมื่อเราไปในทุ่งนาของเราอีกครั้ง 많은 문제들이 우리를 기다릴 수 ปัญ 있어요. หารอเราอยู่ครับ 그때마다 우리는 แล้วในทุกครั้งที่เป็นแบบนั้น 그 문제만을 바라보면 우리는 또 문제 속에 빠집니다. เราที่มองแค่ปัญหาก็จะจมอยู่ในปัญหาครับ 그때 저와 여러분들은 질문해야 แล้ 돼요. วในตอนนั้นขอให้ทุกท่านถามครับ 하나님, พระเจ้า 문제 속에 있는 이 세상 속에 내가 살고 있는데 ผมดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ที่อยู่ในปัญหา 이 세상이 하나님의 것입니까? 내 것입니까? โลกนี้เป็นของพระเจ้าหรือเป็นของผม 내 것이라면 내가 책임져야 ถ้า 되는데 เป็นของเราเราต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ 분명한 사실은 ความเป็นจริงคือ 내 것이 아니고 하나님의 것이라는 โล 거예요. กนี้ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของพระเจ้า 그래서 그리스도도 하나님의 것이고 พระคริสต์ทรงเป็นของพระเจ้า 바울도 하나님의 것이고 และเปาโลก็เป็นของพระเจ้า 저와 여러분들도 하나님의 것이에요. และเราก็เป็นของพระเจ้าเช่นกันครับ 그러나 순서적으로 봤을 때 แต่ว่าถ้าเราดูในเรื่องของลำดับ 저와 여러분들이 받은 응답 중에 응답이 뭐냐? คำตอบในคำตอบที่เราได้รับนั้นคืออะไร 세상의 종교들은 순서를 알지 못해요. เราศาสนาในแผ่นดินโลกนี้ไม่รู้เรื่องลำดับนะครั 그래서 บ 하나님의 것이 되기를 원해요.
แล้วพวกเขาก็ต้องการที่จะเป็นของพระเจ้า 그러나 우리는 절대 하나님의 것이 되기 전에 먼저 할 것이 뭐냐? แต่ก่อนสำหรับเราแล้ว ก่อนที่เราจะเป็นของพระเจ้าเราต้องเป็นของใครก่อน 하나님이 보내신 하나님이신 그리스도의 것이 돼야 되는 เรา 거예요. ต้องเป็นของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าก่อน 그리스도가 하나님의 아들이면서 동시에 하나님인 사실을 믿고 먼저 그리스도의 것이 돼야 되는 거예요. เชื่อในความจริงที่ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เป็นพระเจ้าและทรงเป็นพระบุตรของพระองค์ และเราเป็นของพระองค์ เราต้องเชื่อในความจริงนี้ 하나님은 그 그리스도의 것이 된 우리를 이제 하나님이 나의 것이라고 인정해 주시는 และใน 겁니다. ตอนที่เราเป็นของพระคริสต์พระเจ้าถึงจะยอมรับว่าเจ้าเป็นของเรา 그래서 우리에게는 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้ว 오직 그리스도만이 답이라는 มี 거예요. เพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นคำตอบ 그 사실을 가지고 ขอให้เราถือของความจริงนี้ 한 주간 현장 가운데 승리하는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 และ 축복합니다. มีชัยชนะในทุ่งนาตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้นะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리를 택해 주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงเลือกเรา 택한 자의 삶이 무엇인지를 깨닫는 한 주간이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. เป็น1 สัปดาห์ที่เราจะตระหนักว่าชีวิตของผู้ที่ได้รับการทรงเลือกนั้นเป็นอย่างไร 그 응답의 증인이 되는 한 주간이 되게 하여 ขอให้เป็น1 주옵소서. สัปดาห์ที่เราจะเป็นพยานในความจริงนี้ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.